เมื่อเราพูดถึงชาวสปาร์ตันหลายคนคงจะนึกถึงนักรบสุดแกร่งใส่เสื้อคลุมสีแดงถือโล่ใบใหญ่ที่ยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพเปอร์เซียนับแสนเหมือนกับในหนังเรื่อง300หรือประโยคเด็ดในหนังอย่างกูไม่กินปลาวาไม่น่าใช่แล้วอันนี้แต่ถึงยังไงนั่นก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ที่พวกเขาไม่กินปลาร้าแต่มันคือความเก่งในด้านการรบของชาวสปาร์ตันที่ถือว่าเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในกรีกเลยก็ว่าได้แต่ไม่ว่าจะรบเก่งแค่ไหนก็ต้องกินอาหารอยู่ดีแต่ว่าพวกเขากินอะไรกันถึงได้แข็งแรงและรบเก่งขนาดนี้เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปรู้จักกับอาหารของชาวสปาร์ตันอาหารของนักรบแดนกรีกเคยมีคำพูดโบราณประโยคหนึ่งที่บอกว่า you are what you eat หรือคุณกินอะไรเข้าไปก็จะเป็นแบบนั้นคำพูดนี้ถือว่าไม่ได้เกินจริงเลยเพราะว่าอาหารหนึ่งจานที่เราเห็นมันไม่ได้บอกแค่ว่าคนในยุคนั้นกินอะไรกันแต่มันยังสะท้อนวิถีชีวิตสภาพแวดล้อมการเอาตัวรอดและสภาพแวดล้อมทางสังคมซึ่งสำหรับชาวสปาร์ตันอาหารไม่ใช่เรื่องของความรื่นรมย์ไม่ใช่ศิลปะและไม่ใช่ความบันเทิงเหมือนกับชาวกรีกในนครรัฐอื่นๆพวกเขาไม่ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่โตแต่ตรงกันข้ามเลยอาหารของชาวสปาร์ตันถูกออกแบบมาภายใต้โจทย์เพียงข้อเดียวนั่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายแข็งแรงที่สุดมีความทนทานที่สุดเรียบง่ายและใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดและก่อนที่เราจะไปดูเมนูอาหารกันเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับชาวสปาร์ตากันก่อนสปาร์ตาเป็นหนึ่งในนครรัฐของกรีกตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรเปโลโปนีซุสในช่วงยุคกรีกโบราณประมาณ500 ถึง 300 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งพื้นที่ของพวกเขาถูกโอบล้อมไปด้วยเทือกเขาไทเกตุสทำให้อากาศค่อนข้างแปรปรวนมีทั้งความหนาวเหน็บในฤดูหนาวและความแห้งแล้งในฤดูร้อนแต่ว่าชาวสปาร์ตาก็มีดินแดนที่พวกเขาครอบครองอยู่ในเทือกเขาเอลโลตัสซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเหมาะแก่การเพาะปลูกข้าวบาเล่ต้นมะกอกและองุ่นสำหรับการทำไวน์รวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์อย่างแพะแกะและหมูแต่ถ้าถามว่าชาวสปาร์ตาที่มีอาชีพเป็นนักรบจะมานั่งทำนาเองไหมคำตอบก็คือไม่เพราะในสังคมสปาร์ตาจะแบ่งคนออกเป็น3กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกชาวสปาเชียตหรือว่าพลเมืองชาวสปาร์ตาแท้ๆคนกลุ่มนี้มีหน้าที่เดียวนั่นก็คือการฝึกฝนเป็นนักรบห้ามทำงานหัตถกรรมและห้ามทำงานการเกษตรเด็ดขาดกลุ่มที่2ชาวเปลีอิกิซึ่งเป็นกลุ่มคนอิสระที่ไม่ได้เป็นพลเมืองมีหน้าที่ทำการค้าและงานช่างฝีมือกลุ่มที่3ชาวฮิโลเตสซึ่งพวกเขาเป็นทาสติดที่ดินที่มีจำนวนมากกว่าชาวสปาร์ตาหลายเท่าและคนกลุ่มนี้เองที่เป็นกระดูกสันหลังในเรื่องปากท้องให้กับชาวสปาร์ตาโดยพวกเขามีหน้าที่ทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์และต้องส่งผลผลิตให้กับเจ้านายชาวสปาร์ตาและเมื่อนักรบไม่ต้องทำอาหารกินเองรัฐจึงสามารถตั้งกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดได้โดยเฉพาะระบบที่เรียกว่าอัลโกซึ่งเป็นระบบการฝึกทหารตั้งแต่ยังเด็กโดยเด็กๆที่มีอายุ7 ขวบจะถูกจำกัดอาหารให้ร่างกายหิวโหยเพื่อกระตุ้นให้รู้จักการขโมยเพื่อเอาตัวรอดและเป็นการฝึกไหวพริบของเด็กแต่ถ้าถูกจับได้ก็จะถูกลงโทษอย่างหนักและเมื่อพวกเขาโตเป็นผู้ใหญ่พวกเขาจะต้องมากินอาหารรวมกันที่โรงอาหารที่เรียกว่าซิซิเทียในทุกคืนชาวสปาร์ตาจะถูกบังคับให้มากินอาหารร่วมกันบนโต๊ะแทนที่จะกินที่บ้านและแต่ละคนจะต้องบริจาคอาหารจากที่ดินของตนเองในปริมาณที่กำหนดไว้ซึ่งทั้งคนที่ร่ำรวยและคนที่ยากจนต่างจะได้ส่วนแบ่งอาหารพื้นฐานที่เท่าๆกันและจุดประสงค์หลักของกฎข้อนี้คือการสร้างความสามัคคีในหมู่ทหารให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและยังเป็นการให้ความเท่าเทียมต่อกันไม่ว่าจะรวยหรือจนและเรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยเมนูแรกเมลาโซมอสหรือว่าซุปดำมันมีลักษณะเป็นซุปสีเข้มมีรสชาติที่หนักกลิ่นแรงทำมาจากเนื้อหมูและเลือดหมูโดยจุดประสงค์หลักของอาหารนี้ก็คือการให้พลังงานและการกินที่อยู่ท้องซึ่งวิธีการทำคือเริ่มจากการต้มหมูในหม้อใบใหญ่จนได้น้ำซุปจากนั้นเติมเลือดหมูลงไปเพื่อให้ซุปมีสีเข้มขึ้นจากนั้นเติมน้ำส้มสายชูเพื่อช่วยไม่ให้เลือดจับตัวเป็นก้อนเร็วเกินไปและให้รสเปรี้ยวฉุนๆอีกด้วยสุดท้ายปรุงด้วยเกลือและต้มต่อจนกลายเป็นน้ำซุปสีดำเข้มข้นซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่พบได้บ่อยในโรงอาหารของชาวสปาร์ตาเพราะมันสามารถทำเลี้ยงคนได้เป็นจำนวนมากใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นและยังให้สารอาหารจากทั้งเนื้อสัตว์และเลือดสัตว์อีกด้วยซึ่งในโลกโบราณเลือดสัตว์ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าไม่ควรปล่อยให้สูญเปล่าซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของเมนูนี้นั่นก็คือถึงแม้จะมีการใส่เนื้อสัตว์ลงไปแต่จุดเด่นที่สุดของเมนูนี้นั่นก็คือตัวน้ำซุปที่จะมีความเข้มข้นจากการต้มกระดูกไขมันเลือดและเนื้อสัตว์และรสชาติของมันจะออกไปทางเค็มเปรี้ยวฉุนๆและมีกลิ่นเลือดกับเนื้อหมูที่ชัดเจนซึ่งสำหรับคนที่ไม่ใช่ชาวสปาร์ตาเมนูนี้อาจจะรู้สึกว่ากินยากแต่สำหรับชาวสปาร์ตาเมนูนี้ไม่ใช่อาหารแปลกแต่มันคืออาหารที่บ่งบอกตัวตนของพวกเขาและยังมีเรื่องเล่าที่ว่ามีกษัตริย์จากเมืองอื่นเคยมาจ้างพ่อครัวชาวสปาร์ตาให้มาทำซุปดำให้กินแต่พอได้ชิมแล้วกลับไม่ชอบพ่อครัวจึงได้ตอบกลับไปว่าถ้าท่านอยากกินเมนูนี้ให้อร่อยท่านจะต้องไปอาบน้ำที่แม่น้ำยูโรทัสก่อนซึ่งความหมายของพ่อครัวก็ประมาณว่าถ้าไม่ได้เติบโตมาแบบชาวสปาร์ตาไม่ได้ฝึกหนักไม่ได้อดทนและไม่ได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวสปาร์ตาก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจรสชาติของซุปดำได้จริงๆ
เมนูต่อมามาซามันคือขนมปังจากข้าวบาเล่ซึ่งเป็นธัญพืชหลักในยุคกรีกโบราณโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ปลูกข้าวสาลีได้ยากข้าวบาเล่จึงกลายเป็นอาหารพื้นฐานของคนจำนวนมากและสำหรับชาวสปาร์ตามันเป็นอาหารที่เหมาะมากกับสังคมที่ให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายและการพึ่งพาตัวเองและถึงแม้จะเรียกมาซาว่าขนมปังบาเล่แต่ในความเป็นจริงแล้วมาซาสามารถทำอาหารได้หลายรูปแบบมากกว่าขนมปังธรรมดาซึ่งสามารถทำเป็นก้อนแป้งก็ได้บางครั้งก็จะทำเป็นแผ่นบางๆแล้วไปย่างบนหินบางครั้งก็จะเป็นแป้งเปียกที่ปั้นเป็นก้อนและกินได้เลยและบางครั้งก็สามารถเอามาทำเป็นโจ๊กได้และวิธีการทำเริ่มจากการนำเมล็ดข้าวบาเล่ไปคั่วให้แห้งก่อนซึ่งการคั่วจะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมและทำให้สามารถเก็บรักษาได้นานขึ้นจากนั้นนำไปบดด้วยโม่หินจนได้แป้งเนื้อหยาบและเมื่อถึงเวลากินก็แค่เติมน้ำนวดให้เข้ากันและปั้นเป็นก้อนหรือทำเป็นเมนูอื่นได้ตามที่ต้องการและรสชาติของมันจะออกไปทางเรียบๆมีกลิ่นธัญพืชและมีเนื้อสัมผัสที่หยาบนิดๆหนักท้องและให้พลังงานได้ดีซึ่งมักจะนำมากินคู่กับซุปดำทำให้สามารถกินได้ง่ายขึ้นและอิ่มนานขึ้นเหมาะสำหรับนักรบที่ผ่านการฝึกมาทั้งวันและหากมีน้ำมันมะกอกก็สามารถใส่ลงไปเพื่อเพิ่มพลังงานได้หรือหากมีชีสแพะหรือชีสแกะก็สามารถนำมากินคู่ได้และถ้ามีมะเดื่อแห้งก็สามารถนำมากินเพื่อเพิ่มรสชาติได้ซึ่งสำหรับชาวสปาร์ตาแล้วมาซาเป็นอาหารที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมากเพราะราคาถูกผลิตได้จำนวนมากใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นและสามารถเอามาแบ่งกันในโรงอาหารได้อย่างง่ายดายเมนูต่อมา Lentil Soup มันคือซุปถั่วซึ่งถั่วถือว่าเป็นอาหารที่สำคัญมากในยุคกรีกโบราณไม่ว่าจะเป็นถั่วลันเตาถั่วปากอ้าหรือถั่วชนิดอื่นๆและสำหรับชาวสปาร์ตาที่ต้องการอาหารที่มีคุณค่าและให้พลังงานที่สูงถั่วจึงเหมาะมากเพราะสามารถเก็บไว้ได้นานสามารถต้มเป็นซุปได้และยังให้โปรตีนจากพืชในยุคที่เนื้อสัตว์ไม่ได้มีให้กินทุกวันถั่วจึงเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณค่าและสามารถเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนส่วนใหญ่และวิธีการทำซุปถั่วคือการนำถั่วไปแช่ให้พอนิ่มและนำไปต้มกับน้ำใส่เกลือเติมหัวหอมสมุนไพรน้ำมันมะกอกหรือเศษเนื้อเล็กน้อยต้มจนถั่วเปื่อยและมีซุปเข้มข้นขึ้นพอต้มเสร็จจะได้ซุปถั่วที่มีความข้นๆซึ่งรสชาติจะออกไปทางมีความมันของถั่วเค็มอ่อนๆถ้าใส่น้ำมันมะกอกก็จะมีความหอมขึ้นและถ้ากินคู่กับขนมปังบาเล่ก็ถือว่าเป็นมื้ออาหารที่ครบและอิ่มมากหรือจะกินคู่กับมะกอกดองชีสหรือผลไม้แห้งก็จะทำให้ซุปถั่วมีความหลากหลายมากขึ้นและข้อดีของซุปถั่วคือสามารถทำได้ครั้งละมากๆแล้วมาแบ่งกินได้หลายมื้อเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือกลุ่มคนที่ต้องทำงานหนักมาตลอดทั้งวันซุปถั่วนี้จึงสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวสปาร์ตาที่ให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายความคุ้มค่าและเน้นประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความหรูหราเมนูต่อมาเฟกซ์หรือว่ามะเดื่อซึ่งในสังคมของชาวสปาร์ตาที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบและตัดขาดจากความบันเทิงทุกรูปแบบจนแทบจะไม่มีขนมหวานหรือน้ำตาลให้ได้กินกันเลยแต่ก็มีผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งที่เปรียบเป็นเสมือนของหวานของชาวสปาร์ตาและยังเป็นแหล่งความหวานเพียงไม่กี่ชนิดที่กฎหมายของรัฐอนุญาตให้กินได้นั่นก็คือผลไม้อย่างมะเดื่อซึ่งมะเดื่อมีข้อดีมากสำหรับคนโบราณเพราะสามารถกินสดก็ได้นำไปตากแห้งก็ได้และถ้าตากแห้งก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานพกพาง่ายและยังให้พลังงานได้เร็วจากน้ำตาลธรรมชาติโดยวิธีการทำมะเดื่อแห้งเริ่มจากการเก็บลูกมะเดื่อที่สุกจัดนำมาตากแดดไว้หลายวันจนผิวด้านนอกเริ่มแห้งและกลายเป็นสีน้ำตาลและจะมีเกล็ดน้ำตาลธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาเคลือบผิวจากนั้นนำมาร้อยเป็นพวงยาวๆเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บรักษาและมะเดื่อแห้งจะมีเนื้อสัมผัสที่เหนียวหนุบหนับและมีความกรุบกรอบจากเมล็ดด้านในส่วนรสชาติจะมีความหวานจัดกว่าผลไม้สดและมีกลิ่นหอมคล้ายกับคาราเมลอ่อนๆสามารถเอาไปกินคู่กับถั่วและขนมปังได้ซึ่งชาวสปาร์ตาไม่ได้กินมะเดื่อแห้งเพื่อความเพลิดเพลินเหมือนกับมื้ออื่นๆแต่มะเดื่อแห้งเปรียบเสมือน Energy Bar ในโลกยุคโบราณเพราะมันอุดมไปด้วยน้ำตาลฟรุตโตสและกลูโคสที่ร่างกายสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีโดยเฉพาะในยามที่กองทัพสปาร์ตาต้องเดินทัพไกลด้วยความเร็วสูงซึ่งในกองทัพสปาร์ตามักจะมีพวงมะเดื่อแห้งติดทับไปด้วยเสมอเมนูต่อมาโอลิฟซึ่งถ้าจะพูดถึงอาหารกรีกโบราณถ้าไม่พูดถึงมะกอกหรือน้ำมันมะกอกก็คงจะไม่ได้ซึ่งมะกอกองุ่นและธัญพืชถือว่าเป็นเสาหลักของอาหารและเศรษฐกิจของพวกเขาซึ่งต้นมะกอกเป็นพืชที่มีความสำคัญอย่างมากต่ออารยธรรมกรีกมาหลายพันปีซึ่งสภาพอากาศในแถบนั้นเหมาะมากกับการปลูกต้นมะกอกซึ่งต้นมะกอกสามารถมีอายุยืนยาวได้หลายร้อยปีและยังให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องทำให้มันกลายเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าทั้งในด้านอาหารและเศรษฐกิจและสำหรับชาวสปาร์ตาที่ขึ้นชื่อเรื่องความเรียบง่ายแต่มะกอกและน้ำมันมะกอกก็ยังเป็นอาหารพื้นฐานของพวกเขาโดยวิธีการเตรียมมะกอกต้องอาศัยความรู้เพราะมะกอกสดจากต้นจะมีรสชาติที่ขมมากพวกเขาจึงต้องนำมะกอกไปดองเพื่อลดความขมซึ่งวิธีการทำมะกอกดองจะนำมะกอกมาล้างให้สะอาดจากนั้นกรีดหรือทุบเบาๆเพื่อให้น้ำสามารถซึมเข้าเนื้อได้จากนั้นนำไปแช่ทิ้งไว้ในน้ำสะอาดหลายวันโดยเปลี่ยนน้ำทุกวันเพื่อลดความขมจากนั้นนำมะกอกไปหมักกับเกลือและบางครั้งก็อาจจะเติมสมุนไพรหรือเครื่องเทศที่มีในท้องถิ่นจากนั้นหมักต่ออีกสักระยะหนึ่งจนได้รสชาติที่ต้องการซึ่งรสชาติของมะกอกดองจะออกเป็นทาง
เค็มนำมีความขมนิดๆและมีความมันเบาๆจากน้ำมันในเนื้อมะกอกซึ่งบางชนิดอาจจะมีความเปรี้ยวเล็กน้อยเกิดจากกระบวนการดองทำให้กินแล้วรู้สึกสดชื่นและเจริญอาหารซึ่งมะกอกดองมักจะกินคู่กับขนมปังบาเล่หรือใช้เป็นเครื่องเคียงในการตัดเลี่ยนอาหารส่วนน้ำมันมะกอกจะได้จากการนำผลมะกอกสุกมาบดหรือโม่ให้ละเอียดและนำมาคั้นหรือกดแยกน้ำมันออกจากเนื้อซึ่งวิธีดั้งเดิมพวกเขาจะปล่อยให้ของเหลวแยกชั้นซึ่งน้ำมันจะลอยขึ้นมาจากด้านบนและสามารถตักเก็บไปได้ซึ่งน้ำมันมะกอกจะมีกลิ่นเฉพาะตัวบางครั้งก็ให้ความรู้สึกคล้ายกับกลิ่นหญ้าสดสมุนไพรหรือผลไม้สุกอ่อนๆรสชาติจะนุ่มละมุนและอาจจะมีความขมนิดๆที่ปลายลิ้นซึ่งน้ำมันมะกอกสามารถนำไปใส่ในขนมปังข้าวบาเล่ซุปถั่วหรืออาหารชนิดอื่นๆเพื่อเพิ่มรสชาติและพลังงานให้กับอาหารเมนูต่อมาไวน์ซึ่งไวน์เป็นเครื่องดื่มที่ชาวกรีกโบราณและชาวสปาร์ตารู้จักกันเป็นอย่างดีและดื่มกินกันอย่างแพร่หลายถึงแม้ว่าชาวสปาร์ตาจะมีชื่อเสียงด้านความเรียบง่ายและวินัยในการดำรงชีวิตแต่ไวน์ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมการกินของพวกเขาเพราะว่าองุ่นถูกปลูกในหลายพื้นที่ของกรีซที่มีสภาพอากาศเหมาะสมสามารถเพาะปลูกองุ่นสำหรับกินและผลิตไวน์ได้ซึ่งในแคว้นโลโคเนียซึ่งเป็นดินแดนของสปาร์ตาก็มีการเพาะปลูกองุ่นเช่นกันโดยวิธีการทำไวน์จะเริ่มจากการเก็บองุ่นสุกนำมาบดหรือเหยียบเพื่อคั้นน้ำและปล่อยให้หมักในหม้อดินเผาหลังจากหมักเสร็จก็นำไปเก็บไว้ในไหเพื่อใช้ในการดื่มในโอกาสต่างๆซึ่งรสชาติของไวน์ในยุคนั้นจะมีความเข้มเปรี้ยวหวานเล็กน้อยและก็มีความฝาดมากกว่าไวน์ในปัจจุบันขึ้นอยู่กับวิธีการหมักและการเก็บรักษาซึ่งชาวสปาร์ตานิยมดื่มไวน์ผสมน้ำซึ่งเป็นธรรมเนียมทั่วไปของชาวกรีกโบราณเพราะพวกเขาเชื่อว่าการดื่มไวน์แบบเข้มโดยไม่เจือจางกับน้ำถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ขาดความยับยั้งชั่งใจและชาวสปาร์ตาก็ยังเกลียดอาการมึนเมาที่พวกเขามองว่ามันเป็นความอ่อนแอและขาดระเบียบวินัยอย่างมากซึ่งมีเรื่องเล่าว่าชาวสปาร์ตาเคยให้ทาสดื่มไวน์จนเมาเพื่อเป็นการสั่งสอนเด็กๆชาวสปาร์ตาให้เห็นว่าการขาดการควบคุมตัวเองทำให้ตกอยู่ในสภาพอ่อนแอและน่าอายขนาดไหนซึ่งนี่ก็สะท้อนให้เห็นว่าชาวสปาร์ตาให้ความสำคัญกับการมีสติและการควบคุมตัวเองเป็นอย่างมากและนี่ก็คืออาหารทั้งหมดของชาวสปาร์ตาอาหารของยอดนักรบและสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคลิปนี้ที่เกี่ยวกับอาหารของพวกเขานั่นก็คือชาวสปาร์ตานั้นพวกเขากูไม่กินปลาวาฬ